ฟุตบอลฮิสตอรี่คลิปนี้ขอเสนอมาร์ค เฟลเคนมือกาวเบรนท์ฟอร์ดดีกรีไม่ธรรมดาเข้ามาแทนที่ดาวิด รายาได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องใช้เท้าดีปฏิกิริยาไวสูงเกือบ200เซนติเมตร12เซฟมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ยังไม่ถึงปี9เซฟในครึ่งแรกเป็นสถิติเซฟมากสุดใน45นาทีแรกของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ซีซั่น 2016-2017 ทำแอสซิสต์แรกในชีวิตในฐานะผู้รักษาประตูทั้งยังเป็นเกมที่เจอโค้ชทีมอย่างแมนซิตี้มีดีกรีไม่ธรรมดาเก็บคลีนชีทมากสุดในบุนเดสลิก้าซีซั่นที่แล้วมาร์ค เฟลเคนเกิดวันที่13มิถุนายน1993ที่เมืองโบชอตประเทศเนเธอร์แลนด์เริ่มต้นเส้นทางอาชีพฟุตบอลกับทีมเยาวชนของ RKVV ทีมสมัครเล่นในเมืองบ้านเกิดเขามีรูปร่างสูงมากครับสูงตั้งแต่ยังเด็กเขาจึงเลือกเป็นผู้รักษาประตูด้วยความชอบเขาฝึกฝนพัฒนาทักษะความเป็นผู้รักษาประตูอย่างเข้มข้นก่อนจะย้ายไปเติบโตกับอะคาเดมี่ของโรด้า JC ทีมที่ใหญ่กว่าจนในปี 2009 ตอนอายุได้ 16 ปีเฟลเคนตัดสินใจย้ายข้ามประเทศไปที่เยอรมันครับกับทีมในบุนเดสลิก้า 3 อย่างอาเลมาเนียอาร์เคนลงเล่นให้ชุด U17 ของทีม24นัดเก็บได้6คลีนชีทไล่ขึ้นมาชุด U19 ลงสนามอย่างต่อเนื่องจนได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิตและขึ้นชุดใหญ่ของทีมตอนอายุ19ในซีซั่น 2012-2013 เขาได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครับภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างเลเน่ ฟานเอ็กหลังจากทีมประสบปัญหาทางด้านการเงินทำให้ต้องแยกทางกับนักเตะตัวหลักๆในสโมสรเฟลเคนเดบิวต์นัดแรกด้วยการเก็บคลีนชีทเกมชนะ FC ซาบุเคน 2-0 เฟลเคนอยู่กับอาร์เมเนียอาร์เคนชุดใหญ่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นครับหลังทำผลงานได้ดีและกำลังเข้าสู่ช่วงหมดสัญญาเขาเลือกย้ายไปกรอยเทอร์เฟิร์ตทีมในบุนเดสลิก้า 2 แบบฟรีๆแต่ที่นี่เขากลับไม่ค่อยได้ลงสนามกับทีมชุดใหญ่เลยครับเพราะอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดโดยลงสนามให้ชุดใหญ่ไปแค่4นัดเก็บได้1คลีนชีทหลังจากหายเจ็บกลับมาเขาถูกส่งลงไปเล่นกับทีมสำรองของกรอยเทอร์เฟิร์สซะส่วนใหญ่25นัดเก็บได้7คลีนชีทโดนยิงไป36ประตูตลอด3ปีกับสโมสรไบโคเวอร์หลังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นชุดใหญ่มากนักซีซั่น 2016-2017 เฟลเคนตัดสินใจย้ายไปอยู่กับ MSV ด้วยบวกครับที่ตอนนั้นอยู่ในบุนเดสลิก้า 3 กับในวัย23ปีที่กำลังเติบโตในเส้นทางอาชีพและผ่านมาแค่2เดือนเท่านั้นครับเฟลเคนยิงประตูตีเสมอให้ทีมนาทีสุดท้ายเกมที่จบด้วยผลเสมอกับ VfL Osnabrück 1-1 เขาแสดงสิ่งที่มันบ้ามากๆครับทั้งยังพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลิก้า 2 ได้สำเร็จหลังไม่อยู่กับทีมได้แค่ปีเดียวและมันมีมีมที่เวอร์ของเจ้าตัวในเกมที่เจอกับอิงโกสตัดจังหวะที่บอลเหมือนจะไม่มีอะไรกองหลังเพื่อนร่วมทีมจะหม่งคืนมาให้แต่ทางเฟลเคนดันไม่อยู่ในเกมครับเขาหันไปหยิบขวดน้ำเพื่อจะกินน้ำเลยโดนกองหน้าฝั่งตรงข้ามล่อจ่อๆซะซึ่งช็อตนี้ที่ดังไปทั่วโลกนั่นคือเจ้าตัวเฟลเคนนี่แหละครับเขาอยู่กับดุยบวก2ปีลงสนาม72นัดเก็บได้26คลีนชีทเสียประตูไป88ลูกก่อนจะถูกฝ่ายบวกซื้อตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัว2ล้านยูโรในซีซั่น 2018-2019 เข้ามาเป็นตัวสำรองของอเล็กซานเดอร์ ชโวโรซีซั่นแรกกับฝ่ายบวกเฟลเคนแทบไม่ได้ลงสนามครับเขาได้โอกาสลงสนามในเกมสุดท้ายของซีซั่นแค่เกมเดียวและซีซั่นต่อมาก็เช่นกันครับเขาอดทนรอโอกาสลงสนามของตัวเองอย่างใจเย็นได้ลงสนามทั้งหมดเพียงแค่10นัดเท่านั้นจนการย้ายออกไปของชโวโรในซีซั่น 2020-2021 เฟลเคนจึงก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัวครับแต่โชคชะตามันก็เล่นตลกกับเขาอีกแล้วครับเขามีอาการบาดเจ็บรุนแรงที่ข้อศอกในเกมอุ่นเครื่องทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักรักษาตัวไปราว 7-8 เดือนทางด้านฝ่ายบวกเลยต้องหันไปยืมผู้รักษาประตูอย่างฟอร์เรน มุลเลอร์มาจากทีมร่วมลีกอย่างไมล์และเมื่อเฟลเคนหายเจ็บกลับมาเขาถูกส่งมาเรียกความฟิตกับทีมสำรองของฝ่ายบวกครับก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาได้ในช่วงท้ายซีซั่นและเข้าสู่ซีซั่นใหม่ 2021-2022 ทางฝ่ายบวกก็ยังคงเชื่อใจในตัวเขาแม้จะอายุ28ปีเข้าไปแล้วกว่าจะได้เล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมแบบไม่มีใครโต้แย้งครับเพราะผ่านมา10เกมแรกเขาเซฟช่วยทีมให้ยังไม่แพ้ใครเลยในลีกทั้งยังมีชื่อติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นครั้งแรกในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2022 โดยซีซั่นนั้นเขาลงสนามในลีกบุนเดสลิก้าไปทั้งหมด32นัดเก็บได้11คลีนชีทพาฝ่ายบวกจบอันดับ6ได้ไปเล่นศึกยูโรปาลีกเฟลเคนยกระดับมาตรฐานของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับและซีซั่นที่แล้ว 2022-2023 น่าจะเป็นปีที่พีคที่สุดของเจ้าตัวบนวัย29ปี
เขาเก็บคลีนชีทมากสุดในลีก 16 คลีนชีท เซฟไปทั้งหมด 112 ครั้ง ออกมาตัดเกมจากลูกคอร์สได้ทั้งหมด 30 ครั้ง มีสถิติเปิดบอลขึ้นหน้ามากสุด 271 ครั้ง หลังอันดับ 2 ของผู้รักษาประตูทั้งหมดในบุนเดสลิก้า มันแสดงให้เห็นครับว่าเฟรเคนเล่นบอลด้วยเท้าได้ดี เขามีความนิ่งเมื่อต้องเล่นบอลออกบอลด้วยเท้า ทั้งมีประสบการณ์พิสูจน์ตัวเองบนลีกสูงสุดมาแล้วพอตัวทำให้เบนฟอร์ดที่ต้องเสียผู้รักษาประตูตัวท็อปอย่างรายาไปให้กับอาร์เซนอลพวกเขาหันไปปิดดีลเฟรเคนจากฝ่ายบวกค่าตัวราว 11 ล้านปอนด์เรายินดีอย่างมากที่เซ็นสัญญากับเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพประสบการณ์เหลือล้นและย้ายมาอยู่กับเราหลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับฝ่ายบวกเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมที่นั่นและหวังว่าจะทำให้ทีมของเราดีขึ้นเขาเก่งมากๆในการเซฟทั้งมีการเล่นบอลด้วยเท้าได้แบบสบายๆการมีส่วนร่วมของเขามันน่าประทับใจมากโทมัสแฟรงก์กล่าวถึงเฟรเคนเอาไว้แบบนั้นครับเขาเข้ามาเป็นมือหนึ่งของเบนฟอร์ดทันทีครับจนตอนนี้เฟรเคนในวัย30 ปีลงสนามบนศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้ว21 นัดเก็บได้3คลีนชีทนัดล่าสุดกับซิตี้เขาเซฟไปมากสุด12เซฟในเกมเดียวสร้างสถิติเซฟมากสุด9ครั้งใน45นาทีแรกนับตั้งแต่ซีซั่น 2016-2017 อีกทั้งยังทำแอสซิสต์ได้เป็นคนแรกในซีซั่นนี้จากตำแหน่งผู้รักษาประตูสุดท้ายมาร์คเฟรเคนวันนี้เขาเริ่มสร้างชื่อเสียงของตัวเองบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้แล้วครับทั้งมีส่วนร่วมกับเกมขึ้นบอลออกบอลไปแล้วทั้งหมด831ครั้งครองอันดับ4ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นรองแค่เจมส์แทฟฟอร์ดกิเยโมวิคาริโอและแบรเลโนเท่านั้นมันสะท้อนให้เห็นครับว่าเฟรเคนเข้ามาแทนรายาได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องและยอดเยี่ยมสำหรับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดจริงๆและนี่คือเรื่องราวของมาร์คเฟรเคนมือกาวเบรนท์ฟอร์ดดีกรีไม่ธรรมดา